สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่กูปริชแนลกันอีกครั้งนะครับกูปริชแนลพบกับผมนายแมนกูปริชกันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่2นะครับเรื่องของการเริ่มต้นสร้างเครื่องมินิ CNC นะครับในตอนที่2นี้นะครับก็จะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างโดยตรงนะครับแต่ก็จะเกี่ยวข้องกันในทางอ้อมนะครับเพราะว่าเป็นการซื้อของมาสร้างนั่นเองนะครับซึ่งในการซื้อของนะครับก็จะมีขั้นตอนอยู่หลากหลายวิธีนะครับ ท่านที่ไม่มีบัตรเครดิตในการซื้อของจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอพูดย้อนกลับไปถึงคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับเรื่องของการแบ่งปันนะครับก็มี3ท่านนะครับที่ได้รับการแบ่งปันอุปกรณ์ไปนะครับในที่นี้ผมก็เก็บค่านะครับในค่าขนส่งนะครับไปท่านละ300นะครับก็ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ท่านนะครับท่านแรกก็จะเป็นคุณประเสริฐนะครับอยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกนะครับจังหวัดชุมพรนะครับท่านที่2นะครับคือคุณอาทิตย์นะครับอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับเขตบางพลีนะครับท่านที่3นะครับอยู่คือคุณชัยรัตน์นะครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับในที่นี้นะครับผมก็ได้ส่งตัวอุปกรณ์ไปให้แต่ละท่านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็หวังว่าในแต่ละท่านนะครับจะสามารถนำไปสร้างเครื่องไม่ว่าจะเป็น 3D printer mini CNC หรือว่า mini laser นะครับก็ขอให้สร้างให้สำเร็จนั่นเองนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคราวนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อของบนโลกออนไลน์นะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมก็ต้องขอเกริ่นนำเอาไว้ก่อนเลยว่านะครับตัวผมเองนะครับไม่ใช่พนักงานธนาคารนะครับอาจจะมีบางข้อมูลนะครับที่แนะนำที่ไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการทำธุรกรรมออนไลน์นะครับที่จะโชว์ให้ดูนั้นเนี่ยนะครับมันไม่สามารถโชว์ได้จริงๆนะครับเนื่องจากว่านะครับมันสุ่มเสี่ยงเกินไปนะครับที่จะเปิดพวก banking ออนไลน์และทำธุรกรรมให้ดูเห็นนะครับเพราะว่ามันจะเสี่ยงกับเรื่องของการแฮ็กนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้ดูเป็นภาพนิ่งนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับมีข้อมูลอะไรสงสัยเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามกับทางธนาคารได้โดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรไปนะครับหรือว่าไปที่แบงก์ก็ได้นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเรามาพูดเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับก็ถ้าเราจะซื้อของสักชิ้นหนึ่งในประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับคนขายเป็นคนไทยเอาว่าง่ายๆนะครับเราก็เพียงแค่โอนเงินในบัญชีนะครับไปให้กับผู้ขายแล้วผู้ขายก็จะส่งของมาให้เรานะครับคือจบนะครับแต่ถ้านะครับเป็นของที่อยู่ต่างประเทศล่ะยกตัวอย่างเช่นของที่ซื้อจาก Amazon นะครับ eBay นะครับหรือว่าทาง ALI Express อย่างที่ผมใช้อยู่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีบัตรเครดิตนะครับถามว่านะครับตัวผมเองมีบัตรเครดิตไหมนะครับไม่มีนะครับแต่ผมมีเลขที่บัตรเครดิตนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับในการมีบัตรเครดิตสักใบนั้นเนี่ยนะครับท่านก็จำเป็นที่จะต้องมีสลิปเงินเดือนนะครับไปยื่นขอกับทางธนาคารนะครับกว่าจะได้บัตรก็ไม่รู้เมื่อไหร่นั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีที่1นะครับสำหรับท่านที่มีบัตรเครดิตอันนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าท่านใดที่ไม่มีบัตรเครดิตล่ะจะทำยังไงนะครับวันนี้ผมนะครับจะใช้วิธีที่ผมทำนะครับมานำเสนอนั่นเองนะครับก็จะเป็นนะครับวิธีนะครับขออภัยนะครับก็จะเป็นวิธีนะครับที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือวิธีการมีเลขนะครับที่บัตรเครดิตนะครับการมีเลขที่บัตรเครดิตนั้นเนี่ยนะครับโดยนะครับผมจะใช้บริการของธนาคารนะครับกสิกรไทยนะครับโดยผ่านบริการที่มีชื่อว่านะครับ K-Web Shopping Card นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับคือเพียงแค่ท่านมีเงินในบัญชีนะครับบัญชีออมทรัพย์ของธนาคารกสิกรนะครับก็คือว่าง่ายๆนะครับถ้าท่านมีตังค์ท่านก็ไปเปิดบัญชีออมทรัพย์นะครับที่ทางธนาคารกสิกรนะครับแล้วก็ให้พนักงานเปิดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปใช้งาน K Cyber Banking ได้นะครับก็คือเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์ได้นั่นเองนะครับก็จะสามารถนะครับเปิดบริการเจ้าตัวบริการ K-Web Shopping Card ได้นะครับในที่นี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
ซึ่งในที่นี้นะครับผมก็จะมีบริการของทางกสิกรอยู่แล้วนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวในที่นี้นะครับผมขอเปิดรูปภาพก่อนแป๊บหนึ่งนะครับนะครับในที่นี้ผมเปิดนะครับถ้าเรามีบัญชีเงินฝากอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถเข้าไปที่นะครับ K Cyber Banking ได้นะครับก็จะเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์โดยทั่วไปนะครับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับก็ในหน้านี้นะครับจะมีเมนูบริการนะครับให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับก็จะมีเมนูบริการที่มีชื่อว่า K Web Shopping Card นะครับอันนี้นะครับก็คือเราจะทำการขอเลขที่บัตรเครดิตนะครับโดยที่ไม่ต้องมีบัตรเครดิตเลยนั่นเองนะครับเพียงแค่มีเงินในบัญชีนะครับคราวนี้นะครับพอกดแตกออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีเรื่องของการสมัครใช้บริการนะครับดูรายละเอียดบัตรก็ถ้าท่านใดยังไม่มีก็ให้เลือกการสมัครใช้บริการนะครับเขาก็จะทำการนะครับผูกเลขที่บัญชีนะครับแล้วก็วงเงินนะครับในการซื้อของเราสามารถกำหนดได้นะครับจะมากน้อยเพียงใดนะครับในที่นี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมีเงินอยู่ 5,000 นะครับผมกำหนดวงเงินในการซื้อของนะครับไม่เกินชิ้นละ 2,000 บาทได้นั่นเองนะครับหรือว่าจะให้เต็มวงเงินเลยก็ได้หรือว่าจะเกินวงเงินก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องของการกำหนดวงเงินกันอีกทีนะครับก็ในที่นี้นะครับท่านก็สามารถสมัครการใช้บริการได้นะครับตรงนี้นะครับโดยจะใช้เวลาในการทำงานนั้นเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1-2 วันนะครับก็รอนะครับเลขที่ท่านจะได้นะครับคือ1คือเลขที่บัตรเครดิตนะครับออกโดยวีซ่านะครับต่อมาเลขที่2นะครับคือเลข CVV นะครับต่อมาเลขที่3คือเลขที่หมดอายุบัตรเครดิตนั่นเองนะครับซึ่ง3เลขนี้นะครับท่านห้ามบอกใครโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นความลับนะครับไม่งั้นเงินอาจจะหายได้นั่นเองนะครับหลังจากที่เราสมัครบัตรไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็จะสามารถนะครับดูรายละเอียดการใช้ของบัตรได้นะครับซึ่งในการดูรายละเอียดของบัตรนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการรักษาความปลอดภัยนะครับโดยใช้เป็นระบบ one time นะครับ one time password นะครับก็คือเป็นพาสเวิร์ดที่ส่งผ่านมือถือนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับอยากเปลี่ยนวงเงินในการซื้อนะครับบอกเมื่อก่อนเคยตั้งเอาไว้ 2,000 แต่จะซื้อของสัก 10,000 นะครับท่านก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับวงเงินตรงนี้เป็น 10,000 นะครับดูรายการซื้อสินค้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นประวัติการซื้อนะครับซื้ออะไรไปบ้างนะครับรวมไปถึงการอายัดบัตรนะครับถ้ามีธุรกรรมใดที่แปลกปลอมเกิดขึ้นมานะครับที่คุณอันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับอยู่ดีๆโผล่มาได้ไงอายัดบัตรได้เลยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของแบบฟอร์มการทักท้วงนะครับก็จะมีเรื่องของการทักท้วงนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้าใจนะครับก็สามารถโทรไปสอบถามนะครับที่กับทางธนาคารกสิกรได้นะครับหรืออาจจะไปที่ธนาคารสาขาที่ใกล้บ้านท่านนะครับให้เขาอธิบายนะครับว่าทำงานยังไงนะครับท่านก็จะสามารถซื้อของออนไลน์ได้โดยที่ไม่ต้องมีเลขที่บัตรเครดิตนะครับระยะเวลาการทำการนะครับในการออกเลขที่บัตรนั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1-2 วันนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการออกเลขที่บัตรเครดิตแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จบลงไปถ้าท่านใดที่ไม่เข้าใจก็อย่างที่บอกนะครับไปดูนะครับได้ไปสามารถสอบถามได้ที่นะครับธนาคารกสิกรไทยทุกสาขานะครับหรือว่าโทรไปที่ call center ได้นั่นเองนะครับอันนี้ผมจะพยายามอธิบายช้าๆนะครับให้เข้าใจเพื่อให้เห็นภาพนะครับจะได้เขาเรียกว่าจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับคราวนี้เรามาดูกันถึงวงเงินกันสักเล็กน้อยนะครับในที่นี้ผมขอลบสักบรรทัดหนึ่งนะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับในการซื้อของออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับสกุลเงินที่ใช้กันโดยส่วนใหญ่โดยทั่วไปนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นสหรัฐดอลลาร์นะครับลบหมดเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้จำได้ละสกุลเงินสหรัฐดอลลาร์นะครับซึ่งเขาจะมีเรทอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนนี้เรทอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับในที่นี้ผมขอติต่างนะครับคือ
33 บาทไทยนะครับบาทเท่ากับนะครับ1 US ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นในการซื้อของออนไลน์นั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะตีเป็นเงิน US ดอลลาร์นะครับค่าเงินบาทตรงนี้นะครับมันมีการผันผวนอยู่ตลอดเวลานะครับมันอาจจะเป็น 31.5 ก็ได้นะครับแล้วแต่เท่าไหร่นะครับแล้วก็บวกด้วยค่าบริการนะครับของทางธนาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติยกตัวอย่างนะสมมุตินะครับถ้าผมมีเงินในบัญชีอยู่ 5,000 นะครับ 5,000 บาทนะครับผมมีเงินในบัญชีอยู่ 5,000 นะครับถ้าผมไปซื้อของที่มีราคา 5,000 บาทพอดีนะครับของนะครับ 5,000 บาทพอดีนะครับท่านอาจจะซื้อของตรงนี้ไม่ได้นะครับถามว่าทำไมนะครับ1ที่เราจะต้องดูนะครับคืออัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของค่าเงินนะครับ2คือค่าบริการนะครับพอเบ็ดเสร็จรวมแล้วนะครับค่าบริการตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ที่ 5,100 บาทอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับของนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับเรทนะครับค่าบริการณช่วงเวลานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยของราคาทั้งหมด 5,100 นะครับเรามีเงินอยู่ 5,000 นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อของชิ้นนี้ได้นั่นเองนะครับพอเรากด buy ไปเสร็จแล้วนะครับพอไปถึงหน้าขั้นตอน transaction นะครับในการโอนหรือว่าในการชำระนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าท่านไม่สามารถทำรายการได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราซื้อของนั้นเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องดูค่าอัตราการแลกเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ถ้าค่าอัตราการแลกเปลี่ยนตรงนี้นั้นเนี่ยนะครับลดลงนะครับมันก็อาจจะลดลงมานะครับได้เช่นเดียวกันนะครับอาจจะเหลือเป็น 5,000 นะครับ10 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็ยังเกินเงินในบัญชีของท่านที่มีอยู่ 5,000 นะครับมันก็ยังคงไม่สามารถทำธุรกรรมได้นั่นเองนะครับจนมันจะถึง 5,000 พอดีเป๊ะๆนะครับที่ไม่มีเศษทศนิยมนะครับมันถึงจะทำงานได้นั่นเองนะครับถึงจะจ่ายได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะต้องระวังเอาไว้ด้วยนะครับอันนี้เพื่อให้เป็นการเห็นภาพนะครับเพราะว่าอัตราค่าการแลกเปลี่ยนนั้นเนี่ยนะครับมันจะเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็จะมีค่าบริการของทางธนาคารด้วยนะครับซึ่งจะบวกเข้าไปในอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะดูยอดได้นะครับว่าอัตราค่าบริการตรงนั้นเนี่ยนะครับเท่าไหร่ก็ลองสอบถามธนาคารกันดูนะครับคราวนี้มาพูดถึงการซื้อของกันบ้างนะครับก็ถ้าเรามีเงินอยู่ในบัญชีนะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้เลย 5,000 นะครับอยู่ในแบงค์นะครับเราสามารถที่จะทำการกำหนดวงเงินในการซื้อขายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ 3,000 บาทนะครับท่านสามารถกำหนดได้นะครับท่านก็จะซื้อของนะครับที่ไม่เกินจำนวน 3,000 บาทได้นั่นเองนะครับถ้าซื้อเกินนะครับสมมุติ 3,500 นะครับถ้าของชิ้นนั้นมีราคา 3,500 บาทถ้าแปลงเป็นเงินไทยแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถซื้อได้นั่นเองต่อให้ท่านมีเงินอยู่ 5,000 นะครับเพราะฉะนั้นท่านจำเป็นที่จะต้องขอเปลี่ยนแปลงวงเงินในการซื้อนะครับก็ท่านอาจจะเปลี่ยนแปลงวงเงินในการซื้อนะครับเป็นสมมุตินะครับเปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินในการซื้อตรงนี้นะครับเป็น 4,000 บาทนะครับตรงนี้เป็น 4,000 นะครับเพราะฉะนั้นของนะครับราคา 3,500 เนี่ยนะครับจากตอนแรกที่ซื้อไม่ได้นะครับท่านก็จะสามารถซื้อได้แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแต่ก็มีบางท่านสงสัยนะครับมีเลขที่บัตรเครดิตแล้วสั่งซื้อของมาเป็นหมื่นเลยดีกว่านะครับจะทำยังไงนะครับสมมุตินะครับของราคามีอยู่ 10,000 บาทนะครับแต่เงินในบัญชีของท่านนะครับมีอยู่เพียงแค่ 5,000 นะครับคราวนี้เนี่ยนะครับถ้าท่านสั่งซื้อไปนะครับทางธนาคารเขาก็จะตรวจสอบนะครับว่ายอดเงินเนี่ยท่านมีเพียงพอที่จะจ่ายหรือไม่นั่นเองนะครับถ้าท่านมีไม่เพียงพอนะครับพอถึงขั้นตอน transaction นะครับในการทำรายการนั้นเนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่าท่านไม่สามารถที่จะชำระเงินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นของตรงนี้นะครับท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ซื้อนะครับหรือว่าทำรายการไม่สำเร็จนั่นเองนะครับอันนี้ก็จบไปนะครับในส่วนของเรื่องของการมีเลขที่บัตรเครดิตนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีบัตรเครดิตนั่นเองนะครับอาจจะฟังดูแล้วงงๆนะครับแต่ก็หวังว่าคงจะทำให้หลายๆท่านนะครับสามารถ
เข้าใจได้นั่นเองนะครับคราวนี้นะครับเรื่องถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการซื้อของออนไลน์แล้วนะครับในการซื้อของออนไลน์นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายๆร้านนะครับแล้วแต่นะครับก็ในที่นี้ที่ผมใช้หลักๆเลยนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็น ALI Express นะครับไปดูวิธีการสมัครกันนะครับว่าจะเป็นยังไงในขั้นตอนนะครับของการสมัครนะครับเดี๋ยวผมขอลดไมค์สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ากลัวเสียงมันจะแตกเหลือเกินนะครับในคลิปนี้ในการซื้อของออนไลน์นะครับเดี๋ยวหน้านี้ผมขอปิดก่อนนะครับแล้วก็ขอเข้าเว็บ ALI Express นะครับสักเล็กน้อยแล้วก็ล็อกคราวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับอาจจะเสียเวลาไปสักนิดนึงนะครับในการสมัครนะครับ ALI Express นะครับ ALI Express นั้นเนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกอยู่ด้วยกันหลายภาษานะครับภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับวิธีการสมัครนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมออกจากนะครับลงชื่อออกก่อนนะครับวิธีการสมัครก็ง่ายนะครับไม่ยากนะครับวิธีการสมัครนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เราเข้าไปนะครับที่สมัครฟรีตรงนี้นะครับถ้าเป็นลูกค้าใหม่นะครับก็เขียนพิมพ์ชื่อที่อยู่นะครับอีเมลนะครับก็เป็นอะไรนะครับ Gmail ก็ว่ากันไปนะครับชื่อก็เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ให้ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะก็ชื่อของคุณนะครับภาษาอังกฤษแล้วก็ทำการสร้างรหัสผ่านของตัวเองนะครับโดยเป็นตัวอักษรนะครับหรือตัวเลขเท่านั้นนะครับอย่าใส่อักขระใดๆลงไปนะครับเพราะว่าถ้าใส่ก็จะไม่ผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับแล้วก็กรอกโค้ดที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับซึ่งอ่านว่าตัว GGRA นะครับซึ่งรหัสตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนไปนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละท่านนะครับถามว่ารหัสตรงนี้มีเอาไว้ทำไมนะครับเพื่อป้องกันพวกระบบอัตโนมัตินะครับในการแกล้งสมัครเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำการสร้างบัญชีใหม่ขึ้นมานะครับหลังจากที่คุณสร้างบัญชีเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนนะครับของการเขาเรียกว่าของการล็อกอินนะครับท่านก็ต้องล็อกอินเข้าไปนะครับในที่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้นะครับในที่นี้ผมก็ต้องขอปิดหน้าจอไปก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในการแฮ็กข้อมูลนะครับอันนี้ผมขอเสริมสักเล็กน้อยนะครับถ้าผมให้เห็นชื่ออีเมลจริงๆของผมที่ผมสมัครไปนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านได้เห็นการกดคีย์บอร์ดนั้นเนี่ยนะครับทุกท่านก็คงจะรู้ว่ารหัสผมนั้นเนี่ยนะครับคือรหัสอะไรนั่นเองนะครับแต่มันก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะครับคือการฟังเสียงการกดคีย์บอร์ดนะครับซึ่งสมมุตินะครับถ้าผมเปิดหน้านะครับเห็นบัญชีของผมนะครับแต่ผมไม่ให้ดูคีย์บอร์ดนะครับก็จะมีเทคนิคนึงนะครับที่แฮกเกอร์ใช้กันนะครับคือการดีโคดนะครับเสียงของคีย์บอร์ดนะครับก็จะทำให้รู้ว่านะครับคีย์บอร์ดตัวที่ท่านกดเนี่ยเป็นตัวไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเพราะว่าทุกวันนี้แฮกเกอร์พัฒนาไปแล้วนะครับอันนี้ผมขอดูก่อนนะครับอันนี้ผมก็เข้ามาในส่วนของตัว ALI Express ของผมแล้วนะครับคราวนี้นะครับขั้นตอนต่อมานะครับคือไปที่ ALI Express ของฉันนะครับหรือว่า My ALI Express นะครับคราวนี้เราก็จะไปใส่นะครับชื่อที่อยู่ของเรานะครับในการจัดส่งนะครับโดยไปที่ My Shipping Address นั่นเองนะครับที่อยู่ในการจัดส่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับเพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจหรือว่าไปรษณีย์ที่เป็นคนกลางนั้นเนี่ยนะครับเข้าใจนะครับโดยในที่นี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับชื่อในที่นี้นะครับก็เป็นชื่อผมนะครับก็ประเทศนะครับประเทศตรงนี้นะครับก็จะเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับก็บ้านเลขที่นะครับหมู่เท่าไหร่ตำบลอะไรถนนอะไรนะครับใส่ให้หมดนะครับซอยนะครับอะไรใส่ให้หมดนะครับตำบลอะไรนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดนนทบุรีอะไรใส่ให้หมดนะครับใส่เลขที่โค้ดไปรษณีย์นะครับแล้วก็ใส่เบอร์เลขที่ติดต่อนะครับเผื่อทางศุลกากรนะครับเขาจะโทรมานะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เบอร์ผมนะครับเป็นเบอร์เก่าไปแล้วนะครับผมลบทิ้งไปแล้วอันนี้นำมาโชว์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเสร็จแล้วนะครับท่านก็ให้เซตเป็น default เลยนะครับที่อยู่ในการจัดส่งนี้นะครับ
แต่บางท่านอาจจะมีที่อยู่หลายที่อยู่นะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าที่อยู่อันไหนจะให้เป็น default หรือว่ายังไงนะครับเสร็จแล้วเราก็เซฟนะครับเราสามารถที่จะแอดที่อยู่เพิ่มเติมได้นะครับแอดเราก็ใส่นะครับอยู่ประเทศอะไรนะครับอาจจะให้ส่งไปที่ทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับกรอกเป็นภาษาอังกฤษไปนั่นเองนะครับแล้วก็กดเซฟนะครับในที่นี้ผมไม่ได้กดนะผมก็เป็นแบบนี้ไปนะครับเสร็จแล้วต่อมานะครับก็ถึงเวลาของการช้อปปิ้งนะครับก็คราวนี้ก็ไปได้เลยนะครับก็คราวนี้นะครับผมก็จะให้ดูออเดอร์นะครับที่ผมเคยสั่งมากันสักเล็กน้อยนะครับก็จะมีออเดอร์ที่เกี่ยวกับพวก 3D printer นะครับงานทั่วไปที่ผมสนใจนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ตัดกระจกนะครับที่ผมสั่งมานะครับราคาเกือบ8เหรียญนะครับ8เหรียญถ้าคูณนะครับเลขกลมๆ30 บาทนะครับก็37 21ก็ตกอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ260 250ราวๆนี้นะครับต่ออันนึงไอ้นี่ก็เป็นนะครับตัวเขาเรียกว่าตัวนำศูนย์นะครับนำศูนย์อัตโนมัติอันนี้ก็ซื้อมานะครับอันนี้ก็ตัดกระจกอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ CNC นะครับอันนี้เขาก็จะคิดมาเป็นแบบแยกตัวนะครับตัวละ 4.33 เหรียญนะครับก็ถ้าเอา30คูณ4นะครับก็เท่ากับตัว120 บาทเรทตอนนี้อยู่ที่33ก็ตกประมาณสัก160-170 บาทต่อตัวนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือยอดรวมทั้งหมดนะครับรวมค่าขนส่งด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสเต็ปมอเตอร์นะครับที่ผมสั่งมาแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับในขั้นตอนของการจ่ายตังค์นะครับเขาก็จะมีให้ใส่เลขที่นะครับบัตรเครดิตท่านก็ใส่เลขที่อันนั้นลงไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ALI Express นะครับอันนี้ก็จะมีสินค้านะครับที่ผมสนใจอยู่ในตะกร้านะครับอยู่ด้วยกัน7อย่างนะครับผมยังไม่ได้จ่ายตังค์นะครับพอถ้าท่านนะครับกดซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ไปนะครับก็ต้องดูด้วยว่ามีส่วนลดหรือเปล่าอันนี้มีลด 5% นะครับอันนี้ก็จะมีค่าขนส่งด้วยนะครับบางอันก็จะส่งฟรีนะครับก็แล้วแต่นะครับก็รวมเสร็จแล้วนะครับเป็นเงินที่ท่านจะต้องจ่ายก็คือเป็นตัวสีส้มตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็กดซื้อนะครับพอขั้นตอนกดซื้อเสร็จแล้วนั้นเนี่ยนะครับมันจะให้มีการเลือกนะครับการชำระตังค์นะครับเราก็เลือกการชำระตังค์นะครับเป็นแบบบัตรเครดิตนะครับผูกโดยบริษัทวีซ่านะครับแล้วก็ใส่เลขที่นะครับเข้าไปนะครับเขาก็จะมีให้ใส่เลขที่นะครับทุกอย่างก็อ่านภาษาอังกฤษอ่านก็ค่อนข้างง่ายนะครับในที่นี้นะครับผมไม่สามารถกดให้ดูได้จริงๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าท่านสนใจอุปกรณ์ตัวไหนนะครับวิธีการเลือกซื้อนะครับท่านก็ลองเซิร์ชเข้าไปนะครับถ้าท่านอยากจะซื้อเป็นสเต็ปมอเตอร์ CNC นะครับในที่นี้นะครับเปลี่ยนภาษาก่อนสเต็ปมอเตอร์คิดนะครับมอเตอร์นะครับเซิร์ชหาดูนะครับพอเซิร์ชหาดูเสร็จแล้วนะครับก็จะมีพวกสเต็ปมอเตอร์นะครับที่เป็นชุดนะครับแต่อันนี้ยังไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่นะครับต้องพิมพ์คำว่า CNC ไปด้วยนะครับลองเซิร์ชหาดูนะครับ CNC ลองเพิ่มคีย์เวิร์ดไปนะครับอาจจะเจอของที่ท่านตรงใจแล้วก็ต้องการนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดคิดนะครับของตัวเครื่องมินิ CNC นะครับอาจจะมีบอร์ดมาด้วยนะครับขายเป็นชุดสำเร็จนะครับ400เหรียญนะครับก็คูณเข้าไปนะครับคูณ30เข้าไปก็ชุดหนึ่งเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับก็แบบนี้นะครับวิธีการเลือกดูสินค้าของผมนะครับอันดับแรกผมจะดูที่คำสั่งซื้อนะครับที่มากที่สุดก่อนนะครับพอไปดูคำสั่งซื้อที่มากที่สุดนะครับเราจะดูอะไรต่อได้บ้างนะครับเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับสมมุตินะครับอันนี้ผมแค่สมมุตินะเราก็จะดูนะครับเรื่องของยอดของการสั่งซื้อนะครับแล้วก็เสียงตอบรับนะครับเสียงตอบรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกระบอกเสียงให้เรานะครับว่าอุปกรณ์ที่ซื้อมานะครับว่าแต่ละท่านรีวิวยังไงกันบ้างนะครับโดยในการดูประเทศนะครับผมก็จะไม่ค่อยดูประเทศจีนนะครับแต่ผมจะดูประเทศอื่นนะครับก็
ยกตัวอย่างเช่นนะครับรัสเซียนะครับญี่ปุ่นนะครับประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ประเทศจีนนะครับก็จะให้คอมเมนต์มาค่อนข้างดีนะครับหรือว่าให้ดาวมาดีนะครับเราก็สามารถดูดาวได้บางอันก็จะเป็นรูปนะครับบางคนก็จะใส่รูปภาพมาด้วยนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอย่างอันนี้ยังไม่ค่อยละเอียดนะครับสำหรับผมนะครับก็ต้องไปดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่สั่งซื้อไปนั้นเนี่ยนะครับว่ามีการรีวิวเป็นยังไงนะครับแพ็กเกจในการส่งเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะครับในที่นี้ผมจะเลือกคำสั่งซื้อที่มากที่สุดนะครับอย่างอันนี้นะครับเป็นเลเซอร์1 วัตต์นะครับเป็นเครื่องมินิเลเซอร์นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเสียงตอบรับนะครับหรือคนที่เข้ามาคอมเมนต์นั้นเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่179 คนนะครับก็เข้าไปดูกันนะครับในตัวคอมเมนต์อาจจะช้าๆหน่วงๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะมีคนที่ให้นะครับหลายดาวนะครับก็คือเต็มที่5 ดาว4 ดาว3 ดาวลดหลั่นกันลงไปนะครับแล้วก็จะมีรูปภาพนะครับเรื่องของแพ็กเกจนะครับตัวอุปกรณ์นะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละท่านก็จะให้นะครับ4 ดาว5 ดาว3 ดาวนะครับอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จะมีรูปให้ดูนะครับให้ท่านพยายามดูข้อมูลจากตรงนี้นะครับให้ดีนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นตัวบอกได้ว่านะครับสินค้าที่ท่านซื้อมาได้นั้นเนี่ยนะครับดีหรือไม่ดียังไงนั่นเองนะครับเพราะว่ามันก็จะขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าความคุ้มค่าความคุ้มราคานั่นเองนะครับในที่นี้นะครับก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับสามารถดูผ่านมือถือได้ด้วยนะครับเรทของดาวนะครับ5 ดาวจะมี 81% นะครับ7 ดาวนะครับเราสามารถเลือกที่7 ดาวด้วยนะครับก็เขาก็จะบอกนะครับว่า4 ดาวนะครับมี 7% นะครับเขาก็บอกว่ามีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้มาพร้อมกับซอฟต์แวร์นะครับไม่ได้มาแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มากับที่ชาร์จอะไรประมาณนี้นะครับที่เขามีปัญหาเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าของที่เขาซื้อขายกันนั้นเนี่ยนะครับเขามีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับ3 ดาวมี 4% นะครับมีแต่เครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูอ่านดูกันนะครับว่ามันดีไม่ดียังไงนะครับอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างนะครับอันนี้ราคานะครับอยู่ที่109 เหรียญนะครับ109 เหรียญก็ตกประมาณ 3,000 นิดๆนะครับ 3,100 นะครับแต่อันนี้ส่งในประเทศสหรัฐนะครับถ้าให้ส่งในประเทศไทยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับรายละเอียดสินค้านะครับมีอะไรบ้างนะครับรายละเอียดสินค้านะครับก็จะมีเครื่องแกะสลักนะครับแล้วก็แว่นตาไม่มีนะครับแต่จะมีเป็นแผ่นอะคริลิกสีเขียวนะครับให้แล้วก็วัสดุอัปเกรดนะครับอะไรนะครับแล้วก็คุณสมบัติอะไรต่างๆนะครับท่านก็ต้องอ่านให้ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับในการซื้อของผ่านทาง AliExpress นะครับอันนี้ผมลงชื่อออกก่อนคราวนี้นะครับก็จะเป็นทางอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับในฝั่งนะครับของทางนะครับไปที่อเมริกาบ้างนะครับ Amazon นะครับใน Amazon นั้นเนี่ยนะครับอันนี้ผมขออภัยนะครับขอปิดก่อนนะครับใน Amazon นั้นเนี่ยนะครับก็จะคล้ายคลึงกันกับทาง AliExpress นะครับก็ในที่นี้นะครับผมก็จะขอกรอกพาสเวิร์ดก่อนนะครับซึ่งในที่นี้นะครับผมเปิดให้ดูก่อนนะครับสักเล็กน้อยนะครับก็จะเหมือนนะครับกับการซื้อของบน AliExpress นั่นเองนะครับในที่นี้นะครับก็หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะครับก็เขาจะให้เรากรอกข้อมูลที่อยู่ในการจัดส่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปนะครับในส่วนของตัวการจัดส่งนะครับในที่นี้นะครับเขาก็จะเขียนว่า address นะครับเดี๋ยวผมไปที่ account ของผมก่อนนะครับก็จะมี your address นะครับในที่นี้ผมก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกนะครับที่อยู่ในการจัดส่งก็จะเหมือนกับทาง AliExpress นะครับกรอกที่อยู่
ไปเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่ภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถเซิร์ชหรือว่าค้นหาได้นะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับต่อมานะครับไปดูในเรื่องของตัวบัตรเครดิตกันบ้างนะครับอันนี้ผมจะให้ดูสักเล็กน้อยนะครับเขาก็จะมีให้เลือกนะครับการจ่ายหรือว่า payment option นะครับซึ่งบัตรตัวนี้ผมหมดอายุไปแล้วนะครับผมก็เลยโชว์ให้ทุกท่านดูได้นะครับก็เราสามารถที่จะเลือกนะครับทำการแอดนะครับบัตรเครดิตเข้าไปได้นะครับโดยการใส่นะครับชื่อของคุณนะครับแล้วก็หมายเลขที่บัตรเครดิตชื่ออันนี้จะต้องเป็นชื่อที่ตรงกับที่สมัครเอาไว้กับ K-Web Shopping Card นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตรงกันพอเขาตรวจสอบนะครับชื่อไม่ตรงกันก็จะไม่ถูกนั่นเองนะครับก็จะไม่ถูกต้องนะครับบัตรก็จะไม่ผ่านนั่นเองนะครับต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับทั้งชื่อผู้ถือบัตรนะครับหมายเลขบัตรเครดิตการ์ดรวมไปถึงวันที่ในการหมดอายุนะครับหลังจากที่เราแอดการ์ดเข้าไปเสร็จนะครับเขาจะให้กรอกรหัส CVV นะครับซึ่งเป็นโค้ดลับ3ตัวนะครับท่านก็ต้องกรอกเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับซึ่งในที่นี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปนะครับในการซื้อของนะครับถามว่าที่ Amazon นั้นเนี่ยนะครับผมซื้ออะไรไปบ้างนะครับก็ไปที่ออเดอร์ของผมนะครับเมื่อประมาณปี 2015 นะครับผมก็ได้ทำการซื้อเจ้าแผ่น PEI sheet ไปนะครับตัวนี้นะครับซึ่งแผ่นตัวนี้นะครับกว้างนะครับ12นิ้วยาว12นิ้วนั่นเองนะครับหนา 0.06 นิ้วนั่นเองนะครับก็ประมาณ1.6 มิล 1.5 มิลราวๆนี้นะครับก็ซื้อไปแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมีค่าจัดส่งด้วยนะครับก็เวลาซื้อของก็ให้แนะนำให้ดูเรื่องของค่าจัดส่งให้ดีนะครับเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างนะครับก็ไม่ผ่านศุลกากรนะครับอุปกรณ์บางอย่างก็จะถูกผ่านศุลกากรแล้วก็ถูกตีคำนวณเป็นภาษีนะครับก็ในที่นี้ก็ต้องเผื่อใจกับค่าภาษีไปด้วยนะครับเพราะว่าราคาอาจจะเกินนี้นะครับภาษีก็บางอย่างก็จะ 10% 20% 30% นะครับแล้วแต่ของนั่นเองนะครับก็ในคลิปนี้นะครับก็นำมาให้ได้ดูกันนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่อยากซื้อของออนไลน์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับพูดจนคอแห้งนะครับอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอได้รับความขอบคุณนะครับจากผมนายแมนกูประดิษฐ์พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขาดตกบกพร่องอย่างไรนะครับต้องขออภัยนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับให้ติดต่อกับทางธนาคารได้โดยตรงนะครับไม่ต้องมาติดต่อผ่านผมนะครับเพราะว่าตัวผมเองไม่ใช่พนักงานธนาคารนะครับเป็นแต่เพียงผู้แนะนำนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับ